ำคอนเฟกคาราเมล71กิโลนะคะตอนที่ท้องน้องคนสุดท้ายมารีนเดี๋ยวคงลงมาแล้วอุ้ยเอาอะไรลูกนี่เหรอนี่เหรออันนี้เหรอเมลินโคนป้า help him stir please หน้าตาดีเหมือนเมลินไหมเหมือนน่าจะดีเหมือนเมลินสวัสดีครับ Welcome to cooking show with Marine. Wow. Yeah. อ๋อ ว้าว มาเองสวัสดีค่ะ สวัสดีครับครับไม่สวัสดีค่ะแม่ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะแม่พิมพ์กับใครชื่ออะไร วันนี้เป็นเขินค่ะวันนี้เป็นเขินกล้องชื่อเมรินนะคะเจ็บเหรอโอ้ยโดนแมงกัดเมรินนะคะวันนี้เราก็จะมาทำอาหารอีกแล้วกินดีมีซิกแพคนะคะถ้าแม่เคยเห็นว่าแม่พิมพ์เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเรามาทำอาหารอะไรกินเนี่ยแม่พิมพ์เริ่มต้นจากน้ำหนัก71กิโลนะคะตอนที่ท้องน้องคนสุดท้ายมารีเดี๋ยวคงลงมาแล้วก็พยายามจะมีมิชชั่นเพื่อจะลดน้ำหนักไปได้ให้แบบอย่างต่ำเนี่ย10-15กิโลจาก71แล้วตอนนี้ถึงเป้าแล้ว56กิโลแล้วก็ดูพุงมันแบนไปหมดแล้วนี่ลูกได้6เดือนนะจ๊ะพุงแบนไปหมดแล้วเหลือแต่แค่ทำให้มันเป็นซิกแพคแค่นั้นเองเราก็มากินดีมีซิกแพคซึ่งมันเวิร์กมากเลยกับอาหารที่เรากินแล้วก็ทำกับลูกช่วยกินด้วยเอาอะไรลูกนี่เหรอนี่เหรออันนี้เหรออ่ะโอเคชั่งน้ำหนักนะวันนี้ค่ะเหตุมันมาจากที่ว่าน้องๆเนี่ยเราพาน้องไปเที่ยวกันที่เวียดนามในช่วงวันเกิดของแม่พิมพ์แล้วก็เราเอาคอนเฟกที่มันเป็นคาราเมลคอนเฟกอย่างเงี้ยไปทั้งหมด 2-3 กล่องและเด็กอะชอบมากเลยแย่งกันกินเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเขาใส่อะไรไปนะดีหรือเปล่ามันโอเคไหมเราก็เลยว่าเรามาทำกินเองดีกว่าเราจะได้รู้ว่าส่วนผสมที่เราใส่มันมีอะไรบ้างควบคุมน้ำตาลได้เด็กจะได้ไม่แบบเป็นหวานเกินแล้วก็วิ่งกันใช่ไหมเราก็เลยมาทำคาราเมลคอนเฟกค่ะวันนี้อันนี้คือที่เหลือนะจ๊ะเราก็มาแกะสูตรจากตรงนี้ลองชิมรสชาติมันดูคิดว่ามันน่าจะทำอะไรบ้างวันนี้เราก็เลยจะมาทำคอนเฟกคาราเมลเย้ตบมือด้วยโอเคค่ะอุปกรณ์วันนี้นะคะง่ายๆเลยถั่วตามใจฉันวันนี้แม่จะใช้แอลมอนด์เม็ดมะม่วงหินมะพร้าวแล้วก็ตัวเม็ดฟักทองใช้คอนเฟกยี่ห้อไหนก็ได้อันนี้แม่ใช้ยี่ห้อของตัวคอนเฟกอะค่ะแครอทเนาะมันก็เล็กๆนิดนึงมันมียี่ห้ออื่นที่มันหนากว่านี้เราก็ใช้นี่ไปเพราะที่บ้านเรามีอันนี้แล้วก็ที่เหลือนะจ๊ะความหวานเราก็จะใช้ด้วยเม็ดลูกเกดนะคะ2อันทั้งสีเหลืองทองแล้วก็สีดำนะแล้วก็อุปกรณ์ที่เหลือก็ไปทำน้ำคาราเมลกันก่อนจ้าส่วนที่ของคาราเมลนะคะสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะใช้ตัวเนยอันนี้ใช้เนยแคร์ 100% นะคะจากออสเตรเลียเนยนี้ใช้ประมาณ100 กรัมใส่เข้าไปโปะใช้น้ำผึ้งค่ะอันนี้น้ำผึ้งเราใช้ไปประมาณ1/3ของถ้วยนะระวังร้อนนะแล้วก็ใช้บราวน์ชูการ์นะคะนี่จะใช้ประมาณ20 กรัมค่ะมันเลยใส่เลยอุ๊บร้อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ช่วยถือก่อนเดี๋ยวบราวน์ชูการ์มันมีแบบเป็นกอง
ร้อนไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้าเมลินใส่เกลือให้แม่นิดนึงใส่เกลือระวังร้อนนะระวังร้อนนะแล้วก็ใส่ตัววานิลลาเอ็กซ์แทรคนะคะ1 ช้อนชาค่ะไม่กะไปอุ๊บร้อนนะเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เราก็ปล่อยมันเย็นนิดนึงนะโอ้ยมิลลิร้อนระวังตรงนั้นเดี๋ยวมิลลิมาตรงนี้ดีกว่าป่ะอันนี้แม่ใส่ไว้แล้วมันละลายหมดแล้วก็ทำให้มันแบบอยู่ตรงนี้มาป้า next แม่จะใช้อันนี้ประมาณ 3-4 ถ้วยนะ2 3เอาให้มันหมดไปเลย3 ถ้วยครึ่ง 4 ถ้วยโอเคไหมโอเคแล้วก็ใช้ถั่วนะคะตามใจฉันเหมือนเดิมจ้าสูตรเดี๋ยวไม่เล่นคนๆนะครับลูกระวังนะโอเคไหมเมลินคนให้แม่หน่อยคนด้วยอร่อยไหมอร่อยมากใส่ไปโอ๊ะถั่วผสมอีกใส่ไปถั่วตามใจฉัน3 ประเภทใช้ประมาณ3 ถ้วยนะคะอันนี้มันไม่ใช่ถ้วยโตนะมันถ้วยใหญ่กว่าถ้วยโตนิดนึงลูกป้าลูกเมลินคนเลยจ้าหน้าตาใกล้ได้แล้วลูกให้พี่ลูกก่อนลูกโอเคจ้ะมาเมลินคนป้า help him stir please help him stir คนดีๆคนแล้วไม่ต้องยกใหญ่ยกไปยกมาอย่างนี้มันจะหกเลอะอันนี้นะคะที่เราไปทำน้ำคนมาอย่างนี้เราก็จะเอาตัวเนยที่เราผสมพร้อมกับตัวเนี้ยให้มันเป็นคาราเมลนะคะจริงๆเราเขาใช้น้ำตาลทรายขาวทรายแดงหรืออะไรเงี้ยในสูตรเราไม่อยากใช้น้ำตาลทรายขาวเป็นน้ำตาลกัดสีใช้น้ำตาลทรายแดงนิดเดียวแล้วก็ใช้น้ำผึ้งมาแทนซึ่งคิดว่ามันน่าจะได้รสชาติแหละแล้วเด็กก็น่าจะชอบเหมือนกันร้อนนะฮอยส์เป็นคนสิ mixว้าว thank you แล้วก็ใส่เกลือทะเลเข้าไปนิดนึงนะจ๊ะช่วยนะเก่งมากเมลินก็พยายามคลุกนะคะให้มันได้ทั่วๆเลยหมุนแล้วก็สังเกตนะคะว่าสีของคอนเฟลกมันก็จะขึ้นเหลืองทองขึ้นมาเจียวดีไหมอร่อยไหมจริงๆอย่างเงี้ยกินได้หรือยังกินได้แล้วนะจ๊ะและสิ่งที่เรายังไม่กินมันเพราะว่าเราจะเอาไปอบเพื่อให้มันจะได้กรอบกรุบนะคะตอนนี้จริงๆแล้วกินได้แล้วไม่เลยลองชิมไหมอร่อยไหมอร่อยนะเดี๋ยวไปอบนะไม่เลยหยิบได้เลยจะกินก็หยิบได้เลยเนี่ยลูกชอบมากสุดๆมาทีนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เราก็จะกระจายให้ทั่วถาดนะคะอย่าลืมใช้อันนี้ด้วยนะจ๊ะก
ระดาษรองกระดาษไขรองด้วยนะ มันจะได้ไม่ติดว้าว สังเกตนะคะว่าแม่พิมพ์ยังไม่ใส่ตัวลูกเกดนะ เพราะว่าลูกเกดอะถ้าเราใส่ไปก่อน แล้วก็อบไปอะมันอาจจะไหม้ได้เราก็เลยจะใส่ตอนมันครึ่งทางนะ อันนี้ก็คือสูตรที่บ้านของเรา ซึ่งเป็นสูตรคิดเมื่อกี้ลองทำตอนนี้ Should we do English version จิบกินได้เลยมา Yummy, nothing, yummy, alright yummy. so we're gonna put in the oven จะไปใส่ตู้อบกันนะจ๊ะ 170 Celsius 170 Celsius คือ 170 องศา แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด 20 นาทีนะคะ20 minutes แล้วก็ในระหว่างที่ทำเนี่ยเราก็จะพลิกมันครึ่งทางนะคะตอน 10 นาที แล้วก็ใส่ลูกเกด2ชนิดเข้าไป so we're gonna flip halfway and then we're gonna add some raisins let's go and put in the oven okay no you understand English yeah ไป let's go ไปใส่ในโอเว่นกันรอมันเสร็จหรอใช่แล้วไม่เรียนอยากกินไหมอยากอร่อยไหมครับเอ้าเหรอนี่ด้วยเหรอเอาเหรอจะกินเหรอนมเนี่ยไม่กินกินนมวัวไปครึ่งเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นมาคนกันนะว้าวแล้วก็โอ้โหกลิ่นน้ำผึ้งหอมมากกลิ่นเนยหอมมากได้ประมาณ2ถ้วยเพราะว่าลูกชอบมากก็เลยจะช่วยเหรอครับเดี๋ยวแม่ให้ช่วยนะร้อนเข้าไปแล้วนะคะตู้อบทั้งหมด20 นาทีแล้วก็คนมันตรงกลางเมลินออกมาชิมซิอร่อยไหมกรอบด้วยกรอบไหมเมลินกรอบนะแล้วเมลินชอบไหมชอบเดี๋ยวเมลินจะเอาไปกินที่พัทยาใช่ไหมไปกับมาม่านะเดี๋ยวแม่ใส่กล่องไปให้นะคะเย่จะถึงไหมเนี่ยพัทยาหรือว่าจะหมดก่อนอาทิตย์นี้ก็ไม่รู้เนาะหมดก่อนอร่อยด้วยแม่ป้าชิมไหม Shim. มาป้า get everything for ป้าเป็นไงป้าอร่อย Alloy mag. งั้นไม่มีอะไรเมลีลาอร่อยไหมgood Good. ให้ป้าชิม อร่อยไหมตำซับเลยตำซับงับแล้วตำเสร็จอย่าต้มจับชิม น้อง ชิมโอ้ว้าว น้องกินยังไม่ได้เลย น้อง6 เดือนอยู่ให้มาหน้าตาดีแล้วก็ดูสวยสดใส วันนี้ไม่ใช้น้ำผึ้งใช่ไหมใช่น้ำผึ้งแล้วก็ใส่น้ำตาลแบบแค่ประมาณ15 กรัมหรือประมาณนั้นนิดเดียวมันหวานโอเคแล้วหวานพอดีละไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายใช้แค่น้ำตาลแดงน้ำตาลทรายใช่ไหมนิดเดียวอร่อยเลยแล้วก็ใช้วานิลลาเอ็กซ์แทรคที่ซื้อมาเป็นกระป๋องเนี่ยมันจะดูแห้งๆนิดนึงแล้วมันจะหวานไปนิดนึงสำหรับมาม่าเนี่ยแบบนี้ค่ะแห้งแล้วหวานแห้งแล้วก็มันหวานเนาะ แต่นี่มันดูแบบชุ่มชื้นเหมือนกับมีแบบเคลือบแล้วกรอบไหมล่ะ กรอบมีเค็มนิดหน่อย เคลือบมันกว่าใช่ไหม ดูมันอร่อยนะอร่อย
น้องฉีดวัคซีน น้องฉีดวัคซีนลูก บายบายเมลิน อร่อยค่ะหน้าตาดีแล้วก็อร่อยมาก หน้าตาดีเหมือนเมลินไหมเหมือนหน้าตาดีเหมือนเมลินเลย บายบาย ขอกดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะครับ